พื่อสังเกตการณ์เราต้องใช้สายลับที่ดูเหมือนสัตว์ที่นี่ปูเป็นสัตว์ที่ชอบมีเรื่องแม้ขนาดตัวจะต่างกันเยอะมันก็ยังท้าสายลับของเราน้ำขึ้นสูงสุดในรอบเดือนและกระแสน้ำกำลังเปลี่ยนสายลับของเรากำลังจะได้ชมปรากฏการณ์สุดพิเศษชุดแรกมาถึงแล้วพวกนี้คือกองหน้าของสัตว์ที่นับเป็นผู้บุกรุก